สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำตกเหวนรกนะครับก็จะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศของน้ำตกเหวนรกเต็มๆเลยนะครับตลอดคลิปเลยนะครับช้างมันถูกลงมาตายแล้วลึกเลย